เรื่องหลอนจากชาวบ้านเห็ดอมานิธาซิทรินาเห็ดวิญญาณสีเหลืองอ่อนว่ากันว่ามันเป็นเงาของเห็ดมรณะที่ตายไปแล้วทุกครั้งที่มีคนเด็ดมันขึ้นจากดินจะได้ยินเสียงคล้ายลมหายใจแผ่วๆตามมาจากเงาไม้นักชีววิทยาอธิบายว่ากลิ่นนั้นมาจากสารกรรมฐานในตัวเห็ดแต่นักเล่าเรื่องรุ่นเก่าบอกว่ากลิ่นนั้นคือคำเตือนจากคนที่เคยเก็บมันไปก่อนหน้าพวกเขาเชื่อว่าใครที่ไม่เคารพป่าจะได้กลิ่นนั้นติดตัวกลับบ้านและไม่มีวันลืมได้เลย